ริงมันขึ้นยังไงอะเนี่ยมันเข้าไปพันข้างล่างอยู่ปะวะมันจะอิ้งปะวะมันจะดิ้นปะวะมาแล้วโอ้โหโอ้ปลาช่อนใหญ่เห็นแล้วนึกว่าชะโดตอนแรกนึกว่าชะโดมันกัดแรงมากเลยมันใส่แบบโหเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวส่วนช่อนตัวเมื่อกี้ก็กัดริ้วผาจูเนียร์ 4.5 เซนกบกระโดดตัวใหม่หูยไซส์ไม่เล็กเลยนะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะอุ้ยตอนแรกนึกว่าชะโดไซส์ย่อมหูยแต่เข้ามามันไม่ใช่มันคือปลาช่อนใหญ่นี่ปลาตัวนี้ที่ได้มาจากกบเลียวผานะคะซึ่งตอนแรกเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันคือแม่คลอกปลาช่อนอะเนี่ยเมย์มองมาข้างล่างเนี่ยเห็นลูกมันว่ายเต็มเลยแต่ว่าตอนที่เมย์ตีอะคือเมย์ไม่รู้ไงเห็นมันขึ้นอยู่เมย์ก็เลยตีตอนนี้มันรอแม่มันอยู่เพราะฉะนั้นให้มันกลับไปเลี้ยงลูกมันแล้วกันไปหาลูกนี่